เรียนโรงเรียนไทยมาทั้งชีวิตแล้วก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วเรามาเรียนอินเตอร์ที่มหาลัยอะปรับตัวยังไงบ้างสวัสดีค่ะเจอกับพาวอีกแล้วนะคะจากช่อง Pawilita ค่ะก็ในคลิปนี้ก็คือตาม topic นี้เลยเนาะว่าพาวเนี่ยเรียนโรงเรียนไทยมาทั้งชีวิตแล้วก็แบบว่าไม่เคยเรียนอินเตอร์แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะคะเรียกว่าถูๆไถๆเอาในวิดีโอนี้นะคะพาวก็เลยอยากมาแชร์พาวมีวิธีอะไรบ้างที่แบบพาวปรับตัวแล้วก็พัฒนาตัวเองในการที่เรียนทั้งอังกฤษทั้งจีนแบบว่าในคณะของพาวนะคะ ที่ทำให้พาวว่าปรับตัวมาได้แล้วพาวรู้สึกว่ามันเวิร์กกับพาวมากๆเลยนะคะค่ะวิธีที่1นงนะคะก็คือความกล้าค่ะใช่ค่ะเราต้องมีความกล้านั่นเองความกล้าของพาวนะคะก็คือแบบทำผิดทำถูกก็คือทำไปก่อนนะคะเหมือนที่พาวเล่าให้ฟังตอนต้นคลิปว่าพาวแบบเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษแบบด้านการพูดเลยคือพาวอาจจะแบบเป็นคนฟังเก่งแล้วก็จำเก่งนะคะก็แบบเวลาแบบเหมือนจะสอบสัมภาษณ์หรือว่ามีแบบสอบพูดของที่โรงเรียนพาวก็คือจะท่องบท แบบทุกวันทุกวันแบบจำซ้ำๆย้ำๆเลยนะคะว่าแบบเราต้องพูดอะไรบ้างแบบว่าแบบมีอะไรที่เราต้องจำเพราะฉะนั้นแบบว่าถ้าสมมติว่าถ้าให้เตรียมตัวเพื่อไปพูดอะพาวจะทำได้แต่ว่าถ้าให้แบบโต้ตอบเลยแรกๆอะพาวแบบว่าคิดศัพท์ไม่ทันเหมือนที่พาวบอกว่าหัวพาวแบบแบงค์ไปเลยว่าแบบจะพูดอะไรพาวนึกไม่ทันจริงๆแบบคิดไม่ออกเหมือนในหัวแบบแบงค์คำศัพท์แบบหายไปไหนหมดอะไรอย่างงี้แต่ว่าอย่างแรกที่พาวแล้วแบบพาวบอกไปเลยก็คือหัวข้อของอันนี้เนาะ ของหัวข้อที่1ก็คือมีความกล้าก็คือกล้าที่จะทำค่ะผิดถูกก็คือทำไปเลยเหมือนที่พาวบอกว่าพาวไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็พาวอยากแบบเป็นเพื่อนกับเพื่อนคนนั้นมากๆแบบอยากมีเฟรนด์มากๆสิ่งที่พาวทำก็คือเราถึงจะพูดภาษาอังกฤษแบบงูๆปลาๆไงพาวก็พยายามจะสื่อสารค่ะพาวนึกไม่ออกพาวก็พิมพ์หาใน translate เพื่อพูดกับเพื่อนพาวนึกไม่ออกคำที่พาวจะพูดพาวก็พยายามคิดคำอื่นที่พยายามอธิบายพยายามจะสื่อสาร แล้วแบบเพื่อนเขาก็แบบน่ารักมากแบบเพื่อนเป็นคนตั้งใจฟังแล้วก็แบบพยายามเข้าใจพาวแล้วก็มีตรงไหนแบบพาวก็จะบอกเพื่อนว่าถ้าตรงเนี้ยเขาพูดผิดหรืออะไรแบบว่าบอกได้นะเพราะแบบเขาไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็คือแบบบอกได้เขาจะแบบพัฒนาแล้วก็เพื่อนน่ะก็คือช่วยแบบว่าแบบตรงนี้คิดคำไม่ออกเพื่อนก็ช่วยแบบว่าบอกคำออกมาแล้วก็ช่วยเป็นผู้ฟังที่ดีอดทนกับพาวมากในการที่แบบพาวอยากจะคุยกับเพื่อนพาวก็ยังหา topic คุยเนาะแบบเราพูดไม่เก่งแต่เราพยายาม จนตอนเนี้ยเพื่อนก็แบบชมพาวนะคะว่าด้วยความที่แบบเพื่อนแบบเป็นเพื่อนสนิทกันเนาะเราก็อยู่ด้วยกันตลอดเพื่อนก็เหมือนเป็นแบบคุณครูภาษาอังกฤษของพาวเลยเพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันตลอดคนที่จะเห็นพัฒนาการของพาวได้ดีที่สุดก็คือแบบเพื่อนคนนี้นะคะเพื่อนก็ชมว่าแบบพาวรู้ไหมตั้งแต่แบบวันแรกที่เราเจอกันตอนถึงตอนเนี้ยภาษาอังกฤษของพาวดีขึ้นมากๆเลยนะเพื่อนบอกว่าแบบพาวจำได้ไหมว่าแบบตอนแรกๆที่แบบเราเจอกันอะพาวชอบพูดกับแบบเพื่อนว่าภาษาอังกฤษฉันแบบพูดไม่แบบ ไม่ค่อยเก่งนะถ้าฉันพูดอะไรผิดไปก็แบบบอกได้นะแต่เพื่อนบอกตอนนี้แบบพาวเปลี่ยนไปแล้วนะรู้ตัวไหมพาวไม่พูดคำนั้นแล้วแต่พาวจะนิ่งไปแล้วก็คิดว่าพาวจะพูดอะไรออกมาหรือว่าแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อแบบเซิร์ชหาคำอะไรอย่างงี้ว่าแบบอันนี้เราไม่รู้ซึ่งการที่เราเซิร์ชหาคำอะค่ะข้อดีก็คือมันจะทำให้เราได้ศัพท์ใหม่ๆด้วยแล้วก็ทำให้พาวแบบอ๋อคำนี้เป็นอย่างงี้นี่เองพาวก็จะจำแล้วก็เอามาใช้ในครั้งหน้าๆได้นะคะซึ่งอย่างที่พาวบอกความกล้าสำคัญมากจริงๆ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะผิดก็ไม่เป็นไรค่ะผิดก็พัฒนาแล้วก็เรียนรู้ไปถ้าเราไม่พูดออกไปเราก็ไม่รู้เนาะว่าแบบผิดหรือถูกซึ่งพาวมี mindset หนึ่งที่พาวจะใช้ในกับชีวิตตลอดนะคะก็คือมันมาจากกังฟูแพนด้านั่นเองซึ่งอาจารย์ชิฟูเนี่ยพูดกับแพนด้าโปนะคะว่าถ้าเจ้าอะทำแต่สิ่งที่เจ้าทำเป็นอยู่แล้วเจ้าจะไม่มีวันดีขึ้นกับวันนี้คำนี้มันแบบโอ้ พาวรู้สึกว่าสุดยอดมากแล้วพาวก็เลยใช้คำเนี้ยอยู่ในใจตลอดนะคะทุกครั้งที่จะทำอะไรก็ตามที่พาวรู้สึกกลัวหรือรู้สึกไม่กล้าหรือแบบรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้เก่งในสิ่งนั้นแต่ทุกครั้งที่พาวแบบหรือจะไม่ทำดีหรือจะอะไรดีมันจะมีคำนี้ขึ้นมาตลอดว่าถ้าพาวทำแต่สิ่งเดิมๆที่พาวรู้สึกพาวเก่งอยู่แล้วและไม่ลองทำสิ่งใหม่ๆที่พาวรู้สึกว่าพาวแบบยังไม่ได้ดีตรงนั้นถ้าเราไม่พยายามทำมันก็จะไม่ได้ดีขึ้นกับตอนนี้อยู่เลย เราก็จะไม่พัฒนาขึ้นเราก็จะไม่เก่งขึ้น เพราะฉะนั้นทำในสิ่งที่เรากลัวเลยค่ะ เราใช้ความกล้าของเราทีละนิดทีละนิดในการฝึกเหมือนภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเนี่ยพาวแบบเป็นคนที่ไม่ได้เก่งแบบในการพูดพาวไม่เก่งเลยแต่พาวรู้สึกว่าถ้าพาวไม่พูดออกไปสักทีมันจะไม่มีวันเก่งขึ้นกว่าเดิมเลยเพราะฉะนั้นพาวก็จะพยายามพูดออกไปนะคะจนมันก็เริ่มทำให้เราคุ้นชินมากขึ้นการที่แบบเราพยายามจะสื่อสารอะไรเงี้ยมันยังไงก็ได้ผลได้รู้จักศัพท์ใหม่ๆได้แบบรู้คำใหม่ๆมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นในการพูดนะคะเขารู้สึกว่าความกล้ามันจำเป็นจริงๆทุกคนกล้าเลยลองแบบลองดูเลยแต่เริ่มแรกพาวเป็นคนแบบขี้อายมากๆแบบพาวไม่กล้าทำผิดเหมือนกันนะคะแต่พาวก็รู้สึกว่าคำนี้ก็จะอยู่ในใจพาวตลอดบอกตัวเองว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ทำนั้นเราก็จะไม่เก่งขึ้นกว่าตอนนี้เลยนะ
ซึ่งพาวก็อยากให้ทุกครั้งถ้าทุกคนกลัวหรือรู้สึกว่าอยากได้ความกล้าขึ้นมาให้นึกถึงคำที่อาจารย์ชิฟูพูดกับโปเหมือนที่พาวนึกถึงนะคะว่าถ้าเราทำแต่สิ่งเดิมเราจะไม่มีวันเก่งขึ้นกว่านี้นึกถึงหน้าอาจารย์ชิฟูไว้นะคะทุกคนโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีที่1ที่พาวทำนะคะก็คือเราต้องมีความกล้าทำกล้าลองไปเลยนะคะโอเคค่ะวิธีที่2ด้วยความที่เราเรียนด้วยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่พาวรู้สึกว่าสำคัญและแบบจำเป็นมากๆก็คือพาวจะเป็นคนตั้งใจเรียนในห้องมากๆด้วยความที่พาวแบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกับภาษาจีนขนาดนั้นเพราะฉะนั้นในคาบทั้งแบบ2ภาษาพาวจะตั้งใจฟังมากๆว่าอาจารย์พูดอะไรแล้วก็ถ้าฟังคำนี้แล้วรู้สึกอุ๊ยคำนี้พาวไม่รู้จักพาวก็จะพยายามจดถึงพาวจะไม่รู้ว่ามันคือคำไหนแต่พยายามแบบจดออกมาแบบว่ามันน่าจะแบบประมาณนี้แล้วพยายามไปหาในเน็ตว่ามันแปลว่าอะไรเพื่อจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาความหมายมากขึ้นและพอเราแบบตั้งใจในคาบค่ะมันจะทำให้เราแบบเริ่มฟังแล้วก็คุ้นชินกับภาษาอังกฤษขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือพาวรู้สึกว่าจากวันแรกที่พาวเรียนจนถึงตอนเนี้ยการฟังภาษาอังกฤษของพาวดีขึ้นมากมากมากจริงๆคือแรกๆพาวแบบเข้าไปนั่งเรียนก็คือเหมือนแบบงงมากแบบพาวแบบฟังไม่ทันว่าอาจารย์พูดอะไรหรืออะไรเงี้ยแต่พอมาถึงวันเนี้ยพาวเริ่มเก็ตมากขึ้นเริ่มแบบว่าเอนจอยไปกับคลาสแล้วก็เข้าใจเนื้อหาในคลาสได้มากขึ้นจากการที่แบบพาวตั้งใจฟังในห้องมากๆนะคะทั้งแบบภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนเลยซึ่งจากที่พาวเล่าไปก็คือการตั้งใจเรียนในห้องอะพาวแบบว่าจะไม่ได้เข้าใจทุกคำเนาะว่าแบบคำภาษาอังกฤษหรือคำภาษาจีนอันเนี้ยพาวอาจจะยังไม่เก็ตแบบยังไม่ค่อยเข้าใจว่าแล้วมันใช้ยังไงหรือยังไงพาวก็เลยจะไปสู่ข้อที่3ซึ่งในข้อที่3นี้นะคะก็คือพาวจะตั้งใจอ่านสไลด์มากนะคะก็คือหลังจากเราเรียนเสร็จในห้องเนาะเหมือนที่พาวบอกไปว่าพาวไม่ได้สามารถเข้าใจเนื้อหาคอนเทกต์ทั้งหมดอะในการเรียนในห้องได้100%นะคะพาวก็เลยจะมาอ่านสไลด์ซ้ำนะคะซึ่งในการอ่านสไลด์เนี่ยพาวก็จะอ่านทุกอย่างเลยนะคะเพื่อจะได้หาคำศัพท์ว่าคำศัพท์ไหนของบทเรียนนี้ที่แบบเรายังไม่รู้ไม่เข้าใจจะได้translateแปลแล้วก็จะทำให้เราอะจดจำคำศัพท์นั้นได้ดีมากขึ้นหรือถ้าเราเจอศัพท์ไหนที่แบบมันแบบยากเกินไปแบบไปคอนเทกต์นี้มันแบบยากเกินไปถ้าเราต้องแบบเข้าใจเป็นภาษาอังกฤษนั้นพาวก็จะไปทำให้มันเป็นภาษาอังกฤษที่ง่ายขึ้นที่ทำให้พาวสามารถเข้าใจในภาษาของพาวได้นะคะก็จะทำให้ในจุดเนี้ยสามารถทั้งจำเอาไปสอบแล้วก็บางศัพท์เราก็สามารถเอาจำแล้วมาใช้ในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นเข้าใจแบบหลายๆอย่างได้มากขึ้นด้วยนะต่อมาข้อ4นะคะที่พาวจะทำก็คือไม่รู้ก็ถามค่ะใช่ค่ะไม่รู้ก็ถามก็คือเหมือนที่พาวบอกมาว่าพาวแบบว่าในห้องกับพาวก็ยังมีคำศัพท์บางตัวที่พาวไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะมีบทเรียนบางตัวเนื่องจากอาจารย์เนี่ยอาจจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะคะมันจะทำให้มีบางส่วนที่พาวยังแบบยังเข้าใจไม่สุดหรือแบบบางทีก็ไม่เก็ตไปเลยพาวก็จะพอหมดคาบเนี่ยพาวก็จะไปถามอาจารย์นะคะว่าคำศัพท์นี้หมายความว่าไงหรือว่าท็อปิกนี้รบกวนอาจารย์อธิบายให้ฟังอีกรอบนึงได้ไหมคะว่าแบบมันคือยังไงหนูแบบยังไม่ค่อยเข้าใจซึ่งแบบพาวรู้สึกวิธีนี้เวิร์กมากคือพาวใช้มาตั้งแต่เด็กจนโตแบบตอนอยู่โรงเรียนพาวแบบไม่รู้แบบภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนตัวไหนพาวก็จะแบบถามตลอดนะคะซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ก็แค่ถามนะคะก็คือถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยพาวก็คือจะเซตคาบก่อนเนาะแล้วพาวแบบค่อยไปถามหรือว่าเป็นช่วงเบรกว่าตรงไหนที่แบบคำศัพท์ไหนเราไม่เข้าใจหรือว่าเนื้อหาหัวข้อเนี้ยที่ไม่เข้าใจพาวก็จะไปถามอาจารย์นะคะซึ่งไม่รู้ก็แค่ถามเนี่ยพาวไม่ได้ใช้แค่กับการเรียนนะคะเวลาอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยพาวก็ใช้เหมือนกันด้วยความที่เพื่อนๆของพาวแบบว่าบอกเลยว่าแต่ละคนคือเก่งมากๆทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาจีนคือเพื่อนพาวเก่งมากเพราะฉะนั้นเวลาแบบเพื่อนพาวคุยกันแล้วแบบมีคำไหนที่แบบว่าพาวไม่รู้หรือพาวไม่เข้าใจพาวก็จะถามเพื่อนตรงๆเลยนะคะว่าแบบคำนี้มันแปลว่าอะไรเหรอแบบเขาไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้เพื่อนพาวก็จะแบบอธิบายให้พาวเข้าใจแล้วหลังจากนั้นแล้วก็อ๋อคำนี้มันใช้อย่างนี้เองแล้วก็จะสามารถเข้าใจคำนี้แล้วก็เอาไปใช้ได้มากขึ้นนะคะเราก็จะได้เพิ่มศัพท์มากขึ้นนั่นเองก็คือเหมือนอย่างที่บอกไปเลยค่ะไม่รู้เราก็แค่ถามลงไปเลยค่ะพาวรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่นะยินดีที่แบบจะให้การช่วยเหลือเราอยู่แล้วเนาะแบบว่าอันนี้คือแบบดีมากไม่รู้ก็ทำไปเลยนะคะพาวใช้มาตลอดซึ่งมันเวิร์กมากจริงๆต่อมานะคะก็คือที่พาวเล่ามาแบบเริ่มข้างต้นเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่แบบพาวส่วนใหญ่จะใช้ตอนพาวอยู่มหาลัยเนาะว่าพาวใช้อะไรบ้างต่อมาวิธีนี้จะเป็นวิธีที่แบบพาวใช้กับตัวเองนะคะแบบเวลาอยู่คนเดียวอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้วิธีนี้ก็คือเหมือนที่แบบได้ยินจากแบบคนที่แบบพูดถึงภาษาอังกฤษนะคะว่าเขาฝึกกันยังไงเนี่ยก็คือพาวจะแบบพยายามดูสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษแบบมากขึ้นค่ะพาวจะพยายามฟังเพลงภาษาอังกฤษหรือดูสื่อที่เป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วยความที่ว่าพาวเป็นคนไม่ชอบดูหนังนะคะพาวแบบไม่ค่อยชอบดูหนังเท่าไหร่แต่พาวจะชอบดูคลิป YouTube มากแล้วแบบตอนแรกพาวก็แบบอยากฝึกภาษาอังกฤษเนาะพาวก็ดูมาตลอดว่าแล้วเขาฝึกกันยังไงส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่าให้ดูหนังหรือแบบว่าให้หาคอนเทนต์ที่ชอบตอนแรกพาวก็แบบคอนเทนต์ที่ชอบพาวไม่ได้มีคอนเทนต์ที่แบบชอบเป็นพิเศษว่าดูอะไรดีจนตอนนี้พาวก็เลยมาหาเจอนะคะว่าพาวชอบดูอะไรพาวแบบชอบดูเป็นแนวแบบ motivation ก็คือแบบว่าแบบรู้สึกแบบว่า
เติมไฟให้ตัวเองส่วนใหญ่จะตื่นมาฟังแบบทุกเช้าเลยนะคะเพื่อแบบฝึกภาษาอังกฤษเป็นแบบอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเกี่ยวกับอาจจะมีท็อปิกนึงแล้วก็แบบเขาคุยกันสั้นๆแบบ5นาที10นาที20นาทีว่าเขาคุยอะไรกันหรือว่าฟังเป็นแบบพอดแคสต์ของคำนี้ดีพอดแคสต์นะคะจะเป็นแบบว่าแบบฝึกภาษาอังกฤษคำที่แบบใช้บ่อยๆในภาษาอังกฤษหรือว่าเป็นแบบอีกอันนึงก็คือจะเป็นแบบ motivation เนาะแบบว่าฟังรู้สึกอยากออกแบบไปลุยเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากพัฒนาตัวเองซึ่งทั้งหมดเนี่ยพาจะฟังตอนเช้านะคะด้วยความที่แบบพาตื่นเช้ามาพาเป็นคนติดนิสัยชอบฟังเพลงชอบแบบต้องมีอะไรพาไม่ชอบอยู่เงียบๆเพราะฉะนั้นพาต้องมีอะไรฟังอยู่แล้วพาก็จะเปลี่ยนจากแบบปกติพาชอบฟังแบบเพลงไทยหรือว่าฟังดูคลิปคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยพาก็จะเปลี่ยนเป็นฟังแบบที่เป็นคอนเทนต์ภาษาอังกฤษมากขึ้นซึ่งวิธีการฟังของพานะคะก็แค่วางเขาไว้เฉยๆแล้วก็ให้เขาพูดไปแล้วเราก็เดินไปทำนู่นทำนี่ของเราไปนะคะซึ่งพารู้สึกว่าวิธีนี้เวิร์กมากๆก็คือนอกจากว่ามันจะได้แบบแรง motivation แบบในตอนเช้าๆพอฟังแล้วมันก็รู้สึกคือเขิมอยากออกไปทำอะไรสักอย่างเนาะมันยังทำให้เราได้ฝึกภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆแล้วก็มีศัพท์ใหม่ๆที่พาแบบได้ยินได้ฟังเนาะบางคำแบบเราไม่ได้หาคำแปลแต่แบบพอเราฟังคอนเทกต์แบบบ่อยๆเราก็จะพอเดาๆได้ว่าคำนี้ไม่น่าจะอยู่ในแบบว่าแบบประโยคนี้น่าจะใช้อย่างนี้แน่เลยหรือถ้าคำไหนที่พาไม่รู้จริงๆพาก็จะไปพิมพ์เซิร์ชนะคะว่ามันแปลว่าอะไรเพื่อทำความเข้าใจแล้วเราก็ยังได้ศัพท์ขึ้นจากวิธีนี้ด้วยนะคะก็คือวิธีนี้นะคะมันก็คือเหมือนที่แบบหลายๆช่องชอบบอกกันแล้วพารู้สึกมัน effective แล้วว่ามันแบบได้ผลจริงๆนะคะก็คือการแบบดูสื่อหรือดูอะไรต่างๆที่เป็นภาษานั้นๆที่เราต้องการจะฝึกพาก็ดูทั้งแบบภาษาอังกฤษกับภาษาจีนเลยนะคะก็คือทำตามวิธีนี้เลยพารู้สึกว่าวิธีนี้ดีมากๆทุกคนก็แบบว่าอาจจะแบบลองหามันพาเหมือนแบบเราอาจจะไม่ชอบดูหนังเราอาจจะมาดูซิว่าเราอาจจะชอบฟังเพลงหรือเปล่าก็แบบมาฝึกร้องเพลงหรือว่าแบบว่าฟังอะไรที่เราชอบนะคะเพราะว่าพอเป็นอะไรที่เราชอบมันจะอินเนาะแล้วมันก็จะแบบรู้สึกอยู่กับนั้นได้นานๆนะคะก็คือสิ่งที่พาทำก็คือทำอย่างนี้ทุกเช้าเลยก็คือเปิดตื่นเช้ามาแล้วก็แบบฟังคอนเทนต์ที่แบบเป็นภาษาอังกฤษนะคะแบบทุกเช้าเพื่อจะทำให้เราแบบซึมซับแล้วก็คุ้นชินกับมันขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีที่พาวฝึกแล้วก็ใช้กับตัวเองแบบใช้จริงๆนะคะที่แบบพาวรู้สึกว่ามันเห็นผลจริงๆเพราะว่าตลอดแบบว่าพาวเรียนที่พีบิทมา1ปีนะคะก็คือเรียนอินเตอร์ทั้งอังกฤษทั้งจีนก็คือพาวใช้วิธีนี้มาตลอด1ปีเลยแล้วพาวรู้สึกว่าภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนพาวดีขึ้นมากจริงๆทั้งแบบว่าการพูดอาจจะแบบไม่ได้พูดคล่องแบบ fluent แต่ว่าการพูดก็สามารถสื่อสารได้ดีมากขึ้นเวลาเรียนในห้องก็สามารถนั่งเรียนแล้วก็เข้าใจที่อาจารย์ต้องการจะสื่อสารมากขึ้นหรือคุยกับเพื่อนก็เราพยายามแล้วก็สามารถแบบเปิดท็อปิกหรือมีเรื่องใหม่ๆคุยกับเพื่อนได้มากขึ้นนะคะก็คือจากวิธีต่างๆที่เขาใช้มาต่อไปนี้ซึ่งพาวรู้สึกว่ามันได้ผลกับพาวก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังและถ้าทุกคนแบบว่าลองเอาไปใช้กันดูอะไรเงี้ยแล้วมันแบบเป็นยังไงบ้างมาเล่าให้กันฟังได้นะคะหรือถ้ามีวิธีไหนที่แบบอยากแนะนำให้พาวเพิ่มเติมที่แบบว่าอยากให้ลองแบบไปฝึกอะไรเพิ่มเติมหรือมีอะไรอยากแนะนำกันก็แบบที่ในคอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าทักมาคุยกันว่ามีอะไรอยากแนะนำหรือว่าทำแล้วเป็นยังไงบ้างแบบว่ามันดีขึ้นเหมือนที่พาวทำแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือเปล่าทุกคนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะคะ IG นี้ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้นะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะบ๊ายบาย